เช้าวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะไปยื่นหนังสือเพื่อขอให้กสทช.ชะลอการสั่งคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายกรณีการรับทราบการควบรวมกิจการของ True กับ D-Tag ติดตามในจับสัญญาณเศรษฐกิจกับคุณนันทินีรายละเอียดค่ะมติรับทราบดังกล่าวนะคะถูกตั้งคำถามค่อนข้างเยอะค่ะว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนมากกว่ามองเห็นประโยชน์ของประชาชนหรือไม่นะคะสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะก็เตรียมที่จะยื่นคำร้องไปที่ศาลปกครองเพื่อให้มีการไต่สวนฉุกเฉินมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนที่ศาลจะพิจารณากรณีที่กสทช.มีมติเรื่อง True และ D-Tag นะคะส่วนเช้าวันนี้ค่ะตัวแทนสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะมายื่นหนังสือเพื่อย้ำจุดยืนคัดค้านมติดังกล่าวค่ะประธานอนุกรรมการด้านการสื่อสารโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศสภาองค์กรของผู้บริโภคและอดีตกสทช.ค่ะได้มายื่นหนังสือต่อประธานกสทช.นะคะขอให้มีการทบทวนมติการประชุมพิเศษวาระพิจารณาการรวมธุรกิจระหว่าง True และ D-Tag เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะสภาองค์กรของผู้บริโภคเห็นว่ามติดังกล่าวนะคะอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเช่นกรณีประธานได้ออกเสียงอีกครั้งเพื่อตัดสินชี้ขาดการกระทำดังกล่าวอาจขัดต่อข้อ 41 วรรคท้ายแห่งระเบียบคณะกรรมการกสทช.ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมคณะกรรมการกสทช.ปี 2555 ที่ระบุว่าประธานจะลงมติอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาดได้ต้องเป็นกรณีที่มีคะแนนเสียงเท่ากันแต่ปรากฏว่ากรณีดังกล่าวนะคะกรรมการที่ลงคะแนนเสียงมีทั้งหมด5คนลงมติเห็นชอบ2เสียงไม่เห็นชอบ2เสียงและงดออกเสียง1เสียงประธานจึงไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเพิ่มอีกเสียงเพื่อชี้ขาดนะคะขณะเดียวกันค่ะการลงมติรับทราบดังกล่าวอาจเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนอกจากนี้นะคะผลกระทบอาจย้อนกลับมาที่กสทช.ด้วยค่ะเรื่องนี้เกี่ยวพันกับเอกชนแล้วก็ธุรกิจเขาระดับหมื่นล้านแสนล้านถ้าเกิดมีการฟ้องร้องที่ศาลไปโดยที่ทุกอย่างยังไม่เคลียร์แล้วสมมติเขาดำเนินหน้าการควบรวมไปแล้วต่อมาศาลท่านอาจจะบอกว่าทำไม่ได้แล้วเอกชนเสียประโยชน์แล้วถ้าเขามาฟ้องกสทช.มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าข้าวไม่ฉลาด ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะคะถ้าเกิดว่าโดนฟ้องกับข้าวไม่ฉลาดขึ้นมาเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบตรงนั้นเพราะว่ามันยังมีความคลุมเครือทางกฎหมายนางสาวสุพิญญาบอกว่าในฐานะอดีตกสทช.นะคะก็มีข้อเสนอว่าทางออกที่ดีที่สุดในเวลานี้นะคะก็คือชะลอการบังคับใช้ไปก่อนค่ะทบทวนมติให้มีความชัดเจนถ้าคิดว่ารวมได้ก็ให้บอกมาเลยนะคะมีเงื่อนไขกำกับดูแลยังไงให้ระบุมาให้ชัดจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะเวลาพิจารณาเรื่องใหญ่ๆแบบนี้มติจะชัดเจนนะคะอย่างเช่น3-2 6-5เป็นต้นแต่ประธานไปเบิ้ลเสียงแบบนี้เป็นเรื่องที่ดูแปลกค่ะในขณะเดียวกันการระบุว่าเป็นมติรับทราบต้องมีคำถามต่อมานะคะว่าจะมีสภาพบังคับใช้ทางกฎหมายหรือไม่ค่ะใช่เพราะว่าการรับทราบแต่มีเงื่อนไขถามว่ามันมีสภาพบังคับทางกฎหมายไหมถ้าเกิดเอกชนไม่ทำตามเงื่อนไขแล้วมันจะมีผลอะไรเพราะว่าเราแค่รับทราบเราไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยถ้าเป็นเห็นด้วยแบบมีเงื่อนไขยังพอว่าก็คือว่าโอเคเราเห็นด้วยคุณทำนะแต่คุณต้องทำตามเงื่อนไขนี้ถ้าคุณผิดเงื่อนไขก็แสดงว่าเราไม่เห็นด้วยมันยังให้อำนาจของกสทช.ในการที่จะพิจารณาทีหลังแต่ถ้าแค่รับทราบแต่มีเงื่อนไขยาวเหยียดเป็นหางว่าวเลยแต่สภาพบังคับมีไหมซึ่งอันนี้คือสิ่งที่สังคมตั้งคำถามกสทช.ต้องออกมาตอบให้ชัดเจนสมมติว่าถ้าดีลนี้สำเร็จนะคะเป็นการสมมุติตลาดโอเปอเรเตอร์ในบ้านเราจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะหรือว่าผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือบ้านเรานี่เลยค่ะจากเดิมนะคะเบอร์หนึ่งก็คือบริษัท Advanced Info Service หรือว่า AIS เนี่ยที่ครองตำแหน่งมานานอาจจะตกไปอยู่อันดับ2ของตลาดได้เหตุผลก็คือว่าจำนวนผู้ใช้บริการของ2บริษัทที่รวมกันที่เป็นบริษัทใหม่เนี่ยนะคะจะอยู่ที่51ล้านเลขหมาย AIS ค่ะมีผู้ใช้บริการอยู่เพียง44ล้านเลขหมายค่ะขณะที่รายได้ของทั้ง2บริษัทนะคะเมื่อรวมกันแล้วประเมินว่าจะสูงถึง 228,000 ล้านบาทส่วน AIS นะคะมีรายได้เมื่อปีที่แล้วค่ะอยู่ที่ 183,000 ล้านบาทค่ะ
แต่การเกิดสภาพธุรกิจแบบนี้นะคะต้องบอกว่าอาจจะไม่ง่ายค่ะคุณพรวดีคุณจิรชาตาเพราะว่ามติของกสทชครั้งนี้บางคนเรียกว่าเป็นมติสีเทาด้วยนะคะและหลังจากนี้ค่ะสภาองค์กรของผู้บริโภคก็จะเตรียมทำคำร้องแต่ว่าจะเริ่มเขียนได้เนี่ยจะต้องเห็นมติอย่างเป็นทางการของกสทชก่อนนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะมีการรับรองในวันพุธค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ